ลองนึกภาพตามผมเลยครับมีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งจะกดโอนเงินหลักล้านเลยนะเพื่อรวมสร้างโรงพยาบาลหรืออาจจะเป็นวัดใหญ่โตสักแห่งตอนที่เขากดโอนเงินเนี่ยในใจคงรู้สึกแบบอิ่มเอมมากแน่นอนค่ะเงินตั้งล้านหนึ่งคงรู้สึกว่าตัวเองได้สร้างบุญใหญ่เลยล่ะค่ะใช่ไหมล่ะครับรู้สึกว่าเป็นคนดีสุดๆแต่ทีนี้พอเขาเดินออกจากบ้านสตาร์ทรถขับออกไปถึงปากซอยปุ๊บปรากฏว่าโดนมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย โอ้ยจังหวัดนรกมากค่ะแบบนั้นใช่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบีบแตรลากเจ้าปรี๊ดเลยเปิดกระจกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายที่สุดเท่าที่จะนึกออกหน้าแดงก่ำหัวใจเต้นแรงคือความโกรธนี่พุ่งทะลุปรอดไปแล้วเห็นภาพเลยค่ะเปลี่ยนโหมดไวมากตรงนี้แหละครับคำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือเงินหลักล้านที่เขาเพิ่งจ่ายไปเพื่อซื้อสิ่งที่เรียกว่าบุญเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมมันถึงไม่สามารถดับไฟความโกรธในใจเขาได้เลยแม้แต่นิดเดียวล่ะครับ โอ้โหเป็นภาพสะท้อนที่ตลกร้ายแต่คือจริงสุดๆเลยค่ะนึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่เราเห็นได้ทั่วไปในสังคมเลยและมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะคะในการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดชีวิตค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับภารกิจหลักของเราเนี่ยคือการมากระเทาะเปลือกสิ่งที่เราเรียกกันติดปากว่าการทำบุญน่าสนุกค่ะ เพื่อค้นหาว่าแก่นแท้หรือบุญกุศลอันสูงสุดจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่และทำไมรูปแบบที่เราทำกันอยู่เนี่ยถึงอาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการมีชีวิตที่พ้นจากความทุกข์ครับซึ่งการเจาะลึกครั้งนี้นะคะจะพาพวกเราดำดิ่งทะลุผ่านพวกพิธีกรรมทางศาสนา รูปแบบงานบุญ หรือแม้แต่ตัวเลขในบัญชีบริจาคไปสู่กลไกการทำงานของจิตใจมนุษย์เลยค่ะ น่าสนใจมากครับเราจะมาร่วมกันสำรวจว่ากุญแจดอกเดียวที่จะปลดล็อกความวุ่นวายในหัวของเราได้แท้จริงแล้วมันซ่อนอยู่ในที่ที่เรียบง่ายที่สุดค่ะนั่นก็คือสติและการรู้สึกตัวในปัจจุบันขณะนั่นเองค่ะโอเคเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับทันทีที่พูดคำว่าทำบุญภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของพวกเราส่วนใหญ่คืออะไรครับตื่นเช้ามาใส่บาตรไปวัดถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาหรือการโอนเงินเข้ามูลนิธิต่างใช่ค่ะนั่นคือสเต็ปมาตรฐานเลยๆแน่นอนว่าการกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นกุศลเป็นสเต็ปแรกของการรู้จักให้แต่มันเกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาว่าแล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะในเมื่อเราเห็นตัวอย่างชัดเจนอย่างผู้ชายขับรถคนเมื่อกี้ อืม ว่าการบริจาคเงินไม่ได้ทำให้ความโกรธหายไป เวลาเห็นเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนขั้นเร็วกว่า ความอิจฉาก็ยังพุ่งปรี๊ดเหมือนเดิม หรือเวลาเศรษฐกิจแย่ ความเครียดก็ยังกัดกินใจเราอยู่ดี คือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะในทางจิตวิทยาและปรัชญาเชิงลึกเนี่ยเราอาจเรียกมันว่าภาวะของการมีการทำดีภายนอกที่ล้นหลามมากแต่ว่าขาดกระบวนการชำระล้างภายในอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะอ๋อ เน้นเปลือกนอกนี่แหละครับ ใช่ค่ะคือเรามักจะเข้าใจไปเองว่าความดีหรือบุญกุศลเนี่ยมันเป็นเหมือนคะแนนสะสมในบัตรเครดิตทำปุ๊บแต้มขึ้นปั๊บแล้วเดี๋ยวแต้มเนี้ยจะไปเนรมิตความสุขให้เราเอง แบบสะสมไม้แลกของรางวัลอะไรแบบนั้น คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยตราบใดที่ตะกอนในใจ ซึ่งก็คือพวกความโลภ ความโกรธ ความหลง มันยังนอนก้นอยู่เต็มไปหมด พอมันมีอะไรมากระทบแรงๆ อย่างคนขับรถปาดหน้า ตะกอนพวกนี้มันก็ฟุ้งกระจายขึ้นมาทำให้น้ำขุ่นคลักทันทีเลยค่ะ เงินล้านที่บริจาคไป มันทำงานคนละส่วนกันเลย มันไม่ได้ลงไปจัดการกับตะกอนพวกนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ ฟังดูสมเหตุสมผลนะ แต่ถ้างั้นคนที่เขาตื่นตี 5มาใส่บาตรทุกวัน หรือคนที่บริจาคทรัพย์สินช่วยคนยากไร้มาตลอดชีวิต การกระทำของพวกเขาเหล่านั้นไม่สูญเปล่าแย่เลยเหรอครับ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ คือกลายเป็นว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่พยายามสะสมแต้มบุญกันมาเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุดเลยใช่ไหมครับเหมือนเรากำลังพยายามดับไฟในบ้านที่กำลังลุกไหม้ด้วยการไปยืนรดน้ำต้นไม้ที่สนามหญ้าหน้าบ้านแทนอย่างนั้นหรือเปล่าครับแหมเปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยค่ะ แต่จะบอกว่าศูนย์เปล่าหรือผิดไปเลยก็คงใจร้ายไปหน่อยนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ยังไม่ถึงรากฐานมากกว่าค่ะ ยังไงนะครับคือการให้หรือการบริจาคเนี่ยมันช่วยกระเทาะความตระหนี่ถี่เหนียว ความเห็นแก่ตัวในเบื้องต้นออกไปได้จริงค่ะ มันทำให้สภาพจิตใจเราอ่อนโยนขึ้น แต่ประเด็นคือมันแค่บรรเทาอาการไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุค่ะ อ๋อแค่บรรเทาอาการใช่ค่ะตราบใดที่เรายังไม่ได้จัดการกับโรงแรมผลิตความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ มันก็เหมือนเรากินยาพาราเซตามอลลดไข้ แต่ไม่ได้กินยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อที่ทำให้เกิดไข้ค่ะ พอหมดฤทธิ์ยาพาราไข้มันก็กลับมาใหม่ โอ้โหเก็ตเลยครับแปลว่ามันมีตัวเชื้อโรคหรือตัวต้นเหตุที่ฝังลึกอยู่ข้างในจริงๆซึ่งเพื่อที่จะอธิบายกลไกของเชื้อโรคตัวนี้เนี่ยในข้อมูลของเรามันมีการเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังมากๆเลยครับ อ๋อเรื่องต้นไม้ใช่ไหมคะใช่ครับเขาเปรียบกิเลสความคิดลบๆหรือความเศร้าหมองในใจของเราเนี่ยเป็นเหมือนต้นไม้พิษที่ปลูกอยู่กลางใจเราเลย
และกระบวนการทำบุญในระดับต่างๆ ก็คือวิธีการที่เราพยายามจะจัดการกับต้นไม้พิษต้นนี้นี่แหละครับ เป็นการเปรียบเทียบที่คลาสสิกแล้วก็อธิบายการทำงานของจิตใจได้เฉียบขาดมากเลยค่ะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ ได้เลยครับ ลองจินตนาการตามดูนะครับ ต้นไม้พิษต้นนี้ก็คือความทุกข์ ความโกรธ ความโลภของเรา วิธีการจัดการระดับแรกเลยคือทาน หรือการให้การบริจาคอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ อือหือ เขาเปรียบสิ่งนี้เหมือนการที่เราเอากรรไกรไปตัดกิ่งก้านของต้นไม้พิษครับ พอเราตัดปุ๊บ ต้นไม้มันก็ดูเล็กลง ดูเรียบร้อยขึ้นชั่วคราว เราก็รู้สึกสบายใจขึ้น ใช่ค่ะ แล้วระดับที่ 2 ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดคือศีล หรือการตั้งใจรักษาข้อวัดปฏิบัตินะคะ การไม่ไปเบียดเบียนทำร้ายหรือว่าขโมยของใคร อันนี้เปรียบเหมือนอะไรครับ อันนี้เปรียบเหมือนการสร้างรั้วกั้นค่ะ หรือคอยดูแลไม่ให้กิ่งก้านของต้นไม้พิษเนี่ยมันแผ่ขยายลุกลามข้ามกำแพงไปแทงชาวบ้านเขา คือเรารู้แหละว่าข้างในเรายังมีความโกรธอยู่ แต่เรามีศีลเป็นกรอบบังคับว่าโกรธได้นะ แต่ห้ามเอามือไปชกหน้าเขานะ อ๋อ ซึ่งก็ฟังดูเป็นคนดีแล้วนี่ครับ สังคมก็น่าจะสงบสุขดี ถ้าทุกคนทำได้แค่นี้ แต่ว่าและนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ไม่ว่าเราจะขยันเอากรรไกรไปตัดกิ่งมันทิ้งบ่อยแค่ไหน หรือเราจะสร้างรั้วเหล็กหนาเตอะมากั้นมันไว้ดีเพียงใดเนี่ย ทำไมคะ ต้นไม้พิษต้นนี้มันก็ยังไม่ตายครับ เหรอ มันยังมีชีวิตอยู่ใต้ดินอย่างเงียบๆ ตราบใดที่มันยังมีรากแก้วฝังลึกอยู่ วันดีคืนดีฝนตก แดดออก หรือมีปัจจัยมากระทบ อย่างเช่น มีคนมาเหยียบเท้าเรา หรือเศรษฐกิจพังพินาศ มันก็จะงอกกลับมาใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ต้นไม้ต้นนี้มันก็พร้อมจะดูดซึมอาหารและแทงยอดอ่อน เติบโตพรวดพราดกลับมาเป็นต้นไม้พิษยักษ์ได้ภายในเสี้ยววินาทีเลยครับ สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ก็คือกลไกของรากไม้เนี่ยแหละค่ะ ในทางจิตวิทยาเนี่ยมันคือสัญชาตญาณหรือความเคยชินที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกเลยนะคะ เราสะกดรอยความโกรธไว้ด้วยศีลเหมือนกดสปริงไว้พอเราเผลอเมื่อไหร่สปริงมันก็เด้งกลับมาตีหน้าเราแรงกว่าเดิมค่ะ จริงด้วยครับ ยิ่งกดยิ่งเด้งแรง ใช่ค่ะ ดังนั้นการตัดกิ่งหรือกั้นรั้วจึงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่เด็ดขาดค่ะ และนี่นำไปสู่ระดับที่ 3 ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของการพัฒนาจิตใจเลย ระดับที่ 3 นี่แหละครับ ที่ถูกเรียกว่าเป็นบุญสูงสุด นั่นคือ ภาวนาหรือการเจริญสติ การภาวนานี้ไม่ใช่การไปนั่งหลับตาพึมพำอะไรแปลกๆนะครับ แต่มันเปรียบได้กับการขุดถอนรากของต้นไม้พิษขึ้นมา แบบถอนรากถอนโคนเลย พอพูดถึงคำว่าถอนรากเนี่ยหลายคนอาจจะจินตนาการไปถึงการต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วง ต้องแบบออกแรงดึงยื้อยุดฉุดกระชากกับอารมณ์ตัวเองอย่างเอาเป็นเอาตายนะคะ อ้าวไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมก็นึกว่าต้องสู้กับกิเลสแบบเหงื่อตกเลย ไม่เลยค่ะ ในกลไกของจิตใจเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ การถอนรากไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังเข้าหักหานแต่มันคือการใช้ความตื่นรู้ เข้าไปเห็นความจริงของกลไกต้นไม้นี้อย่างถ่องแท้ค่ะ เมื่อไรก็ตามที่จิตใจเราฉลาดพอที่จะเห็นว่ารากนี้มันทำงานยังไง รากมันจะสูญเสียพลังงานในการดูดซึมสารอาหารไปเอง แล้วต้นไม้ผิดก็จะค่อยๆฝ่อและตายไปตามธรรมชาติค่ะ โห ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเริ่มท้าทายสติปัญญาพวกเราแล้ว เพราะว่าพูดนะมันดูง่ายครับก็แค่ทำความเข้าใจมันแค่เห็นมัน แต่ในชีวิตจริงฮะ เวลาที่อารมณ์มันพุ่งปรี๊ดหรือความอยากมันเข้าครอบงำเนี่ย การจะไปนั่งเพ่งดูรากต้นไม้มันไม่น่าจะทันกินนะฮะ มันก็อาจจะยากตอนเริ่มต้นค่ะ คือเราจะถอนรากต้นไม้พิษนี้ได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้เป็นพระที่นั่งวิปัสสนาอยู่บนภูเขาคำตอบที่เป็นหัวใจหลักของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยซ่อนอยู่ในคำสั้นๆคำเดียวเลยครับนั่นคือสติ หรือการรู้สึกตัวในปัจจุบันขณะ คำว่าสติเนี่ยเป็นคำที่ช้ำมากนะคะในสังคมเรา ช้ำจนแบบคนฟังแล้วรู้สึกว่าอ๋อก็รู้อยู่แล้วไง แต่น้อยคนมากเลยค่ะ ที่จะเข้าใจกลไกการทำงานระดับลึกของมันจริง จริงที่สุดครับ เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของมันชัดๆ ผมขอยกสถานการณ์จำลองสัก2 กรณีที่เรามักจะเจอในชีวิตประจำวัน ลองมาดูกันว่าสติมันทำงานยังไงดีกว่าครับ ๆ ดีเลยค่ะ เอาตัวอย่างอะไรดีคะ สถานการณ์แรกคือเรื่องของความโกรธครับ สมมุติว่าวันนี้คุณทำงานพลาด แล้วเจ้านายเดินมาด่าคุณกลางออฟฟิศต่อหน้าเพื่อนร่วมงานทุกคนเลย ปกติแล้วเนี่ยระบบอัตโนมัติ หรือออโต้ไพลอตของเราจะทำงานทันที ใช่ค่ะ หน้าแตกขนาดนั้น คือการไหลรวมไปกับความโกรธครับ ร่างกายคุณจะเริ่มร้อน หน้าแดง หูอื้อ ในหัวมีแต่คำว่าทำไมเจ้านายถึงหักหน้าเราแบบนี้ และพร้อมจะเถียงกลับ หรือไม่ก็เก็บมาเครียดแค้นไปอีก3 วันเลย นั่นคือสภาวะที่ต้นไม้พิษกำลังได้รับปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ ใช่ครับ แต่ทีนี้ท่านนึกภาพตามนะ ถ้าเรานำกลไกของสติเข้ามาแทรกกลางกระบวนการนี้ล่ะ สิ่งที่ต้องทำคือ เมื่อเจ้านายด่าปุ๊บความโกรธเกิดขึ้นปั๊บแทนที่เราจะไหลไปตามความโกรธ ให้เราหันกลับมารู้ทันใจตัวเองแค่ว่าอ๋อตอนนี้ความรู้สึกโกรธมันกำลังเกิดขึ้นในใจเรานะ อาการร้อนที่หน้ามันกำลังเกิดขึ้นนะ แค่เฝ้าสังเกตมัน ใช่ครับ แต่เดี๋ยวนะ
ผมขอเป็นตัวแทนคนฟังถามแบบกวนๆนิดหนึ่งฟังดูหล่อมากเลยนะการดูความโกรธเนี่ยแต่ในชีวิตจริงถ้ามีคนมายืนด่าเราชอดๆแล้วเรามัวแต่พยักหน้าแล้วบอกตัวเองว่าอ๋อใจฉันกำลังโกรธหนอมันจะไม่กลายเป็นว่าเราเป็นคนซื่อบื้ออ่อนแอหรือแบบยอมให้คนอื่นมารังแกเอาเปรียบเราง่ายๆเหรอครับ โอ้โห เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ คือกลไกตรงนี้มันช่วยแก้ปัญหายังไงในจังหวะหน้าสิวหน้าขวานแบบนั้นครับนี่คือจุดที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเจริญสติเลยค่ะ การมีสติไม่ใช่การยอมจำนนหรือการเป็นกระสอบทรายให้ใครมารังแกนะคะ เราต้องแยกให้ออกระหว่างการกระทำภายนอกกับสภาวะภายในใจค่ะ แยกยังไงครับเมื่อเราพูดถึงการแค่เห็นความโกรธ มันมีกลไกทางจิตวิทยาซ่อนอยู่ค่ะ เวลาที่เราไร้สติ เราจะหลอมรวมตัวเองเข้ากับอารมณ์ เราจะรู้สึกว่าฉันโกรธ คือตัวฉันกับความโกรธเป็นเนื้อเดียวกันเลย อืมเราคือความโกรธแต่ทันทีที่เรามีสติรู้สึกตัว และถอยออกมาเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์กระบวนการทางสมองจะเปลี่ยนไปทันทีค่ะ สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุผลจะตื่นตัวขึ้น แล้วเป็นลดการทำงานของสมองส่วนอารมณ์หรืออะมิกดาลาลง สภาวะนี้จะสร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับความโกรธค่ะ เราจะเริ่มเห็นว่ามันมีความโกรธเกิดขึ้น แต่ฉันไม่ใช่ความโกรธนั้น โหมีความโกรธเกิดขึ้นแต่ฉันไม่ใช่ความโกรธประโยคนี้แพงมากครับมันเหมือนเรากำลังดึงปลั๊กออกจากเครื่องปั่นอารมณ์เลยนะฮะถูกต้องค่ะ อารมณ์มันมีธรรมชาติเหมือนกองไฟค่ะ ถ้าเราเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับมัน ก็เหมือนเราโยนฟืนเข้าไปเพิ่ม ไฟก็ยิ่งลุก แต่ถ้าเราแค่ถอยออกมาดูมันเฉยๆ โดยมีกฎทองคำคือห้ามแทรกแซงนะคะ ห้ามแทรกแซงคือห้ามดับไฟเหรอครับใช่ค่ะ ไม่ต้องพยายามกดข่มมันไม่ต้องด่าตัวเองว่าทำไมถึงโกรธ และไม่ได้แปลว่าห้ามโกรธด้วย ปล่อยให้มันโกรธไปเลยค่ะ แต่ดูมันเหมือนเราดูคนอื่นโกรธ เมื่อไฟมันไม่ได้รับเชื้อเพลิงจากการที่เราเข้าไปปรุงแต่งต่อ เดี๋ยวมันก็มอดดับไปเองตามกฎธรรมชาติของมันค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วครับส่วนเรื่องการตอบโต้เจ้านายเนี่ย เมื่อไฟโกรธในใจเราดับลงหรือเบาบางลง เราจะมีสติปัญญามีความชัดเจนมากพอที่จะตอบโต้หรืออธิบายเหตุผลด้วยความเยือกเย็นค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ คือการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ใช่การเถียงด้วยอารมณ์ เก็ตเลยครับมันเหมือนเรานั่งมองพายุโหมกระหล่ำผ่านหน้าต่างกระจกหนาๆในบ้านแทนที่เราจะวิ่งออกไปยืนตากฝนให้ฟ้าผ่าเล่นกลางพายุใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมาก ทีนี้มาดูสถานการณ์ที่ 2กันบ้างครับซึ่งอันนี้ก็คลาสสิกไม่แพ้กันเลยคือเรื่องของความอยากหรือความกระวนกระวายครับอันนี้ก็เจอกันทุกวันค่ะ สมมติว่าคุณกำลังลุ้นผลการสัมภาษณ์งานที่อยากได้มากๆ หรือรอใครสักคนตอบแชทพอได้ไม่ดั่งใจหรือรอนานๆเนี่ยใจมันจะเริ่มดิ้นรนกระสับกระส่ายทุรนทุราย ถ้าไม่มีสติเราก็จะวิ่งตามความอยากนั้น อาจจะส่งข้อความไปจิกทะเลาะกับคนรอบข้างหรือไประบายลงโซเชียลว้าวุ่นไปหมดเลยทีนี้ แต่ถ้าเราใช้กลไกการหยุดแล้วดูเหมือนที่เราดูความโกรธเมื่อกี้ล่ะครับเราจะพบกับความจริงอะไรครับหากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ของการทำงานของจิตนะคะ เราจะค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของธรรมชาติเลยค่ะ ความลับอะไรครับ เมื่อเราเฝ้าดูความอยากที่กำลังดิ้นรนพล่านอยู่ในใจ โดยไม่เข้าไปกระโจนร่วมวงกับมัน สักพักหนึ่ง เราจะเห็นว่าความอยากนั้นมันไม่ได้มีสถานะคงทนถาวรเลยค่ะ มันมีความเข้มข้นขึ้นมาถึงจุดสูงสุด แล้วมันก็ค่อยๆ คลายตัวลงและดับไปในที่สุด มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่วิ่งผ่านเข้ามาในใจเรา เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าแค่นั้นเอง เหมือนก้อนเมฆการที่เราเฝ้าสังเกตจนเห็นกระบวนการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยแหละค่ะคือคำว่าเห็นตามความเป็นจริง เมื่อติดใจเราเห็นความจริงข้อนี้บ่อยเข้า มันจะเกิดการเรียนรู้ระดับลึกว่าอ้าวอารมณ์พวกนี้มันเชื่อถือได้ไม่นามันมาแล้วก็ไป โอ้สุดยอดเลยครับ จิตมันจะค่อยๆ คลายความยึดติด หรือคลายความบ้าคลั่งในอารมณ์ไปเองโดยอัตโนมัติค่ะ คุณไม่ต้องไปบังคับตัวเองให้ปล่อยวางเลยนะคะ แต่มันจะวางของมันเองเพราะมันเห็นแล้วว่าอารมณ์เหล่านั้นไม่มีตัวตนให้ยึดจับได้เลยค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆแบบสุดๆไปเลยครับ เพราะพอเราเข้าใจว่าวิธีการถอนรากต้นไม้พิษมันเรียบง่าย คือไม่ได้แปลว่าทำง่ายนะครับ แต่หลักการมันเรียบง่าย แค่การหันกลับมาสังเกตความรู้สึกในใจตัวเองเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรคะ มันแปลว่าการสร้างบุญสูงสุด หรือการภาวนาเนี่ยเราไม่ต้องลางานหนีเข้าป่า ไม่ต้องรอให้ถึงวันเกิดแล้วไปนุ่งขาวห่มขาวที่วัด และไม่ต้องรอเวลาพิเศษใด ๆ ทั้งสิ้นเลยครับ จริงด้วยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนทุกวินาที ทุกความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ให้กลายเป็นสนามฝึกใจชั้นยอดได้เลย รถติดแงกอยู่บนทางด่วนก็เป็นสนามฝึกใจได้ เจ้านายสั่งงานไม่ make sense ก็เป็นสนามฝึกใจได้ หรือแม้แต่ตอนที่โดนแฟนบ่นทะเลาะกับลูก ก็เป็นเวลาเจริญสติขั้นสูงสุดได้หมดเลย เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะสนามรบของกิเลสมันไม่ได้อยู่ในป่า
แต่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ สนามฝึกใจก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ มีหลักคำสอนหนึ่งที่สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไว้ครบถ้วนมากเลยนะคะ คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสค่ะ คุ้นหูมากครับประโยคนี้ ซึ่งข้อสุดท้ายนี่แหละค่ะ ที่เป็นเป้าหมายสูงสุด กระบวนการฝึกสติ รู้ทันอารมณ์ในขณะที่กำลังประชุมเครียดๆหรือขับรถฝ่ารถติดนี่แหละ คือกระบวนการชำระล้างจิตใจให้ผ่องใสอย่างแท้จริงเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ปลายทางล่ะครับ จากที่เราเพียรพยายามเฝ้าดูใจตัวเอง ถอนรากต้นไม้พิษไปทีละน้อยๆ เดินตามเส้นทางของสติรู้สึกตัวนี้ ผลตอบแทนของการลงทุนทางจิตวิญญาณนี้คืออะไรครับ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพของใจครับ ลองนึกถึงสภาวะที่ไม่ว่าโลกภายนอกจะเหวี่ยงเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรมาใส่คุณ เศรษฐกิจจะพังทลาย โดนเพื่อนนินทา หรือเจอวิกฤตหนักหน่วงแค่ไหน ใจของคุณก็จะยังคงสงบนิ่ง มั่นคง ไม่ถูกพัดพาไปตามพายุอารมณ์เหล่านั้นอีกต่อไป เป็นความสุขที่แท้จริงเลยนะคะ ใช่ครับ เป็นสภาวะที่เราไม่ต้องตกเป็นทาสของการกระตุ้นจากภายนอก เป็นความสุขที่เกิดจากความโปร่งโล่งเบาสบาย และที่สำคัญมันคือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งของ ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาชม และไม่ต้องใช้เงินซื้อแม้แต่บาทเดียวเลยครับ สิ่งนี้นำมาสู่คำถามสำคัญที่ท้าทายพวกเราทุกคนเลยนะคะว่าท่ามกลางชีวิตที่เร่งรีบ และเต็มไปด้วยเป้าหมายมากมายในแต่ละวันเนี่ย ลองหยุดและถามตัวเองเบาๆดูสิคะว่า วันนี้เรากำลังเสียเหงื่อ ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับการตามหาความสุขแบบไหนอยู่ น่าคิดครับ เรากำลังวุ่นวายอยู่กับการทำบุญแบบฉาบฉวยทำดีเพื่อให้คนอื่นมองเห็น เพื่อกอบโกยยอดไลค์และคำชื่นชม หรือเรากำลังค่อยๆสะสมความรู้สึกตัวขวนขวายทำบุญในระดับที่ช่วยให้ใจเราพ้นออกจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะเมื่อถึงจุดสุดท้ายของชีวิตนะคะ สนามบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นเกราะคุ้มกันเราได้ดีที่สุด ไม่ได้ซ่อนอยู่ในสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่หรือวัดวาอารามที่ไหนเลยค่ะ แต่อยู่ที่พื้นที่เล็กๆ ที่ทรงพลังที่สุด ที่เรียกว่าใจของเราในทุกๆ ปัจจุบันขณะนั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นบทสรุปที่ทรงพลังและกระตุกต่อมความคิดมากๆครับ จากการที่เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่ต้น เราคงได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะว่า บุญกุศลอันสูงสุดไม่ใช่เป้าหมายที่อยู่ไกลลิบตา ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องดิ้นรนตามหาจากการเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รอบโลก ใช่เลยค่ะ แต่มันคือปรากฏการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทันทีในเสี้ยววินาทีเดียว วินาทีที่ใจของเราตื่นรู้มีสติรู้สึกตัวในปัจจุบัน จากคนที่เคยหลงไหลไปกับกระแสอารมณ์ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นคนที่รู้ทันอารมณ์ จากคนที่เคยแบกความเครียดความทุกข์ของทั้งโลกไว้บนบ่าก็จะเริ่มเรียนรู้ศิลปะของการวางมันลงด้วยความเข้าใจ และสิ่งที่ดิฉันอยากจะขีดเส้นใต้หนาๆไว้ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นความเมตตาของหลักธรรมนี้เลยก็คือ เส้นทางนี้ไม่ต้องรีบและไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ อันนี้สำคัญมากครับ ไม่เมตรแข่งกับใครค่ะ มันคือการค่อยๆฝึกที่จะรู้เนื้อรู้ตัวไปทีละนิด วันนี้ทำได้1 นาที พรุ่งนี้2 นาทีก็ถือว่างดงามแล้วค่ะ การไปกดดันตัวเองว่าฉันต้องมีสติ ฉันต้องบรรลุธรรม ฉันต้องไม่โกรธ การทำแบบนั้นเท่ากับเรากำลังเอาปุ๋ยไปรดให้ความอยาก และสร้างต้นไม้พิษต้นใหม่ขึ้นมา โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ ใช่เลยครับ สบายๆแค่เริ่มจากการสังเกต เริ่มจากการถอยออกมาดูใจตัวเอง ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้เนี่ยมีข้อคิดหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนลองนำไปใคร่ครวญต่อยอดดูครับ อะไรคะ เชิญเลยค่ะ ลองจินตนาการภาพนี้นะ ในยุคปัจจุบันที่พวกเราทุกคนหมดเวลาไปกับการสไลด์หน้าจอมือถือวันละหลายๆชั่วโมง เฝ้าดูชีวิตของคนอื่น ดูว่าเพื่อนกินอะไร ดาราคนไหนเลิกกัน ใครไปเที่ยวไหน เป็นกันทุกคนค่ะ ยอมรับเลย คำถามที่ท้าทายที่สุดก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราเจียดเวลาเพียงแค่เสี้ยวเดียวของพฤติกรรมเหล่านั้น หันกลับมาทำสิ่งตรงกันข้าม เปลี่ยนจากการก้มหน้าดูจอ เป็นการหลับตาลง หรือมองไปข้างหน้า แล้วดูใจตัวเองแทน ลองสังเกตความคิดที่กำลังเล่นปรูดปราดเข้ามาในหัว สังเกตความกังวลที่ซ่อนอยู่ สังเกตลมหายใจเข้าออก เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากค่ะ การสไลด์หน้าจอดูชีวิตคนอื่น มันคือการส่งจิตออกไปข้างนอก ไปรับเอาความวุ่นวายเข้ามา แต่การกลับมาเจริญสติรู้สึกตัว มันคือการพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ มันคือการพาจิตใจเดินทางกลับบ้านค่ะ อิสรภาพขั้นสูงสุดและความสงบเงียบที่เราโหยหามาตลอดชีวิต บางทีมันอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ปลายทางของการประสบความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่ยอดเขาหิมาลัย แต่มันอาจจะรอเราอยู่ใกล้แค่อึดใจเดียวครับ ใกล้เพียงแค่ระยะห่างระหว่างลมหายใจเข้าและลมหายใจออก โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินซื้อเลยสักบาท จริงที่สุดเลยค่ะ ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขกับการค่อยๆก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความรู้สึกตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเร่งรีบ แค่รู้ทันใจตัวเองไปเรื่อยๆ ทักทายกับทุกอารมณ์ที่แวะเวียนเข้ามา
แล้วพบกับการเจาะลึกเรื่องราวที่จะมาพลิกมุมมองชีวิตให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ